สวัสดีครับตัวนี้เป็นหม้อไฟฟ้าหรือเป็นกระทะได้ด้วยของยี่ห้อ Simplus นะครับเป็นสินค้ายุคใหม่ล็อตใหม่ปี 2024 ขนาดใหญ่กว่าเดิมก่อนหน้านี้ที่ผมมีเป็นขนาด 1.5 ลิตรตัวนี้เห็นเขาบอกเป็น 2 ลิตรนะครับแล้วก็สามารถนึ่งได้ด้วยผมก็เลยสั่งซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานที่บ้านนะครับอีกที่หนึ่งนะผมอยู่ 2 ที่ก็ถือว่าน่าใช้นะครับโดยสเปคนะมาดูกันว่าสินค้าใหม่ล็อตปี 2524 เขาจะเป็นยังไงก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัวแรกไปแล้วใช้งานได้ดีนะครับยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อใหม่ที่เป็นสินค้าจีนนะเป็นสินค้าราคาไม่แพงแต่คุณภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับหลายๆอย่างก็ทำออกมาได้ดีอย่างหม้อเนี่ยถูกใจวัยรุ่นมากๆนะครับจุดเด่นของหม้อไฟฟ้าซิมพัทรุ่นนี้ก็คือเสียบไฟบ้านกินกำลังไฟแค่800วัตต์นะครับ800วัตต์ก็ถือว่าไม่สูงมากแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการทำอาหารได้ครบทุกอย่างเป็นกระทะไฟฟ้าในตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือประกัน1ปีนะครับประกัน1ปีผมยืนยันให้ผมเคยได้รับหม้อทอดก่อนหน้านี้แล้วหม้อทอดเป็นรอยผมพยายามแจ้งเคลมและจะส่งสินค้าคืนเขาบอกว่าไม่ต้องนะครับเขาเห็นว่าเป็นสินค้าที่ผลิตมาไม่ได้มาตรฐานหรือขนส่งมีปัญหาทำเป็นรอยแตกอะไรประมาณนี้เขาก็ส่งตัวใหม่มาให้ตอนนี้ผมใช้ตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ไปในตัวโดยที่ตัวเก่าก็มีรอยตำหนิพอสมควรแต่ก็ใช้ได้นะครับตัวใหม่ก็สามารถที่จะใช้ได้ 100% นะครับตอนนี้ก็ยังใช้อยู่2ตัวนะสำหรับหม้อทอดไฟฟ้านะครับสิ่งที่ได้มาในกล่องก็ตามนี้นะครับก็จะมีหม้อทอดขนาดใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยด้านล่างตัวนี้จะมีความสามารถในการกันน้ำกระเซ็นได้แต่จริงๆถ้าคว่ำเนี่ยเข้าแน่นอนเวลาล้างก็เอียงนิดหน่อยเอียงแบบนี้แล้วก็ล้างได้ปกตินะครับทั้งหมดนะตรงที่เป็นตัวหมุนปรับระดับนะครับสามารถล้างได้ปกติขอแค่ไม่ให้โดนน้ำตรงนี้ก็พอเอามือปิดไว้แบบนี้แล้วก็ล้างได้ปกติเลยนะครับการใช้งานถือว่าค่อนข้างดีทุกส่วนสามารถล้างได้แล้วตรงนี้ค่อนข้างที่จะทนโอเคใช้งานได้ดีผมมีรอยกระเทาะบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีปัญหาใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น QR code สแกนแล้วเข้าไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยเป็นการรับประกัน1ปีตามข้อมูลของคุณนะครับเขาจะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ทันทีถ้าเกิดว่าวิเคราะห์แล้วเป็นสินค้าที่ได้รับความเสียหายจากการขนส่งหรือจากการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เป็นข้อมูลสินค้าอย่างอื่นของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยผมยังไม่เคยมีตัวนี้นะตัวนี้เป็นพลาสติกค่อนข้างดูดีมันเงานะครับเอาไว้ใช้นึ่งอาหารก็ขนาดใหญ่พอดีเลยนะครับรู้สึกว่าลงตัวดีเขาผลิตมาเป็นสินค้าอุตสาหกรรมล็อตใหญ่ทำให้ได้ราคาถูกขนาดนี้นะเราเป็นผู้ซื้อก็ขอสินค้าถูกไว้ก่อนแล้วครับนะครับก็ตัวนี้เป็นฝาตัวนี้เป็นกระจกค่อนข้างดีผมใช้งานมายาวนานมากตัวที่แล้วเนี่ยใช้งานสบายๆเลยไม่เป็นรอยนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับใหญ่กว่าเดิมสามารถนึ่งได้ด้วยทุกอย่างโอเคทำไข่ตุ๋นสบายนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่มาก็คือจะเป็นสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟเท่าเดิมนะเป็นสายไฟเต้าเสียบใหญ่แต่เป็น2ขาไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้เต้าเสียบดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสายไฟที่รองรับไฟ16แอมป์เขาเขียนมาสเปคที่ไม่ใช่ 2,000 วัตต์นะ16แอมป์นี้ก็ถือว่า 3,000 วัตต์เลยนะครับแต่ก็ตัวนี้กินแค่800มันเหลือเฟืออยู่แล้วกับสายไฟนะครับสายไฟก็ยืนยันว่าสายไฟใหญ่ดีก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ปกติรุ่นเดิมนะครับ3คูณ0.75 นะครับ3ขาแบบเดิมใช้งานได้ดีครับดูปลอดภัยด้วยทุกอย่างโอเคขอแค่ใช้ในตอนที่หม้อไฟฟ้าไม่เปียกถ้าเกิดว่าล้างแล้วน้ำเข้าด้านล่างตากให้แห้งก่อนใช้นะครับผมยืนยันว่าผมใช้งานมา2ปีดีมากนะครับเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการชีวิตที่สะดวกมากขึ้นตัวนี้แม่บ้านอยากได้บอกว่าขอแบบนี้อีกสักเครื่องหนึ่งผมก็พยายามหาก็มาตกเป็นรุ่นนี้นะครับที่มีด้ามด้วยในตัวเป็นชิ้นเดียวล้างง่ายสะดวกแล้วก็มีที่นึ่งด้วยนะครับจะเอาไปใช้ที่บ้านก็เลยเลือกซิมพัทนี่แหละครับอีกชิ้นหนึ่งที่แถมมาด้วยก็คือฟองน้ำล้างจานล้างหม้อเวลาที่คุณล้างให้คุณใช้ด้านนุ่มนะห้ามใช้ด้านนี้มันจะทำให้ตัวเคลือบเป็นรอยได้นะครับขอใช้นุ่มๆดีกว่าใส่น้ำยาล้างจานให้เป็นฟองด้านนี้แล้วก็เช็ดถูปกติออกง่ายมากนะครับใบด้านหน้าก็คือใบแรกที่ผมซื้อมาใช้ตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับใช้งานได้ดีจนถึงตอนนี้เลยแต่คุณต้องรักษาดีๆหน่อยค่อยๆล้างนะครับล้างเบาๆเพื่อให้ด้านหน้าเขาไม่เป็นรอยนะครับก็สามารถใช้งานได้ดีตอนนี้ก็เพิ่งใช้เมื่อเช้านะครับส่วนใบใหม่ก็จะสังเกตว่าเขา
เป็นใบที่ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยเขาบอกว่าด้านซ้ายเนี่ย 1.5 ลิตรด้านขวา 2 ลิตรนะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่เพราะว่าผมลองเอาฝาเอาซึ้งมาใช้ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับผมก็จะขออนุญาตรีวิวแบบเรียวๆแบบนี้แหละนะครับตัวนี้ฝาเดิมก็จะเป็น2รูซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นสแตนเลสนะแล้วก็ตัวนี้ก็ปิดได้เหมือนเดิมนะครับเป็นฝาขนาดเท่ากันปิดด้วยกันได้หมายความว่าเขาแค่สูงขึ้นเฉยๆนะครับทำให้ขนาดใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับคุณก็สามารถที่จะสลับฝาแล้วก็สลับซึ้งกันได้นี่นะครับสามารถใช้งานสลับกันได้ถือว่าโอเคครับได้ของใหม่มาผมขออนุญาตไม่รีวิวตัวใหม่กับการทำอาหารก็แล้วกันผมเอามาให้ชมเฉยๆส่วนตัวนี้ผมยืนยันผมใช้ทอดผมใช้ต้มผมใช้ตุ๋นใช้อุ่นอาหารเยอะแยะมากมายใช้ทุกวันนะครับกรณีที่เป็นอาหารที่ต้องอุ่นเพราะว่าที่บ้านผมมี AJ เตาไฟฟ้าแบบนี้ใช้อยู่นะครับผมใช้มาตั้งแต่ผมรีวิวนะลองกลับไปดูคลิปได้เลยค้นหาในช่องอาทิตย์ประจำบ้านว่ารีวิว AJ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับยังใช้งานได้ดีผมใช้งานเบาๆใช้งานไฟไม่แรงมากนะครับก็ต้มตุ๋นซุกี้อะไรพวกนี้ธรรมดาแล้วก็ทำอาหารทำไข่ตุ๋นไข่เจียวทำทอดทำผัดอะไรพวกนี้ธรรมดาทั่วไปก็โอเคอยู่นะครับส่วนตัวนี้เยอะแยะเลยครับเอาไว้อุ่นเอาไว้ตุ๋นเอาไว้ทอดเอาไว้เจียวเยอะนะครับกับอาหารทุกอย่างที่ต้องการอุ่นร้อนนะครับใช้งานได้ดีล้างง่ายอย่างที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ทุกวันตอนนี้ก็รอล้างอยู่ก็เลยเอามายืนยันให้นะครับท่านใดที่อยากได้ข้อมูลก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยส่วนวิธีล้างผมแนะนำไปแล้วในช่อง YouTube สามารถค้นหาได้เลยวิธีล้างก็แค่เอาน้ำใส่ล้างกวนๆแล้วก็เอาน้ำยาล้างจานใส่ฟองน้ำล้างจานนุ่มๆด้านนุ่มนะครับถูรอบเลยขอแค่น้ำอย่าเข้าด้านล่างก็พอแค่นี้ถือว่าใช้งานสะดวกดีกับ Simplas เป็นตัวเลือกที่ราคาถูกมากนะครับผมซื้อฝั่งซ้ายมาในราคาประมาณ500กว่าช่วงแรกผมก็ซื้อฝั่งขวามาในราคา500กว่าตอนนี้นะครับเพราะว่าขนาดไม่เท่ากันก็ถือว่าราคาถูกดีถูกมากกับหม้อไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับน่าใช้มากๆถ้าเกิดใครสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักยี่ห้อนี้ไปหมดแล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็มาเห็นคลิปนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่มีคำถามหรือติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ